สดีค่ะวันนี้มาชวนทำเค้กซิฟฟ่อนเฮอริเคนสูตรเค้กนุ่มฟู2 รสในก้อนเดียวกันทำไม่ยากค่ะเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มแรกจักมาผสมผงโกโก้กับน้ำร้อนไว้ก่อนค่ะใส่ผงโกโก้1 ช้อนโต๊ะกับน้ำร้อน2 ช้อนครึ่งค่ะคนผสมให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะต่อไปเราก็มาแยกไข่ค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3 ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันค่ะเมื่อเสร็จแล้วต่อไปจะก็นำน้ำมันอุ่นมาใส่ในภาชนะที่เราจะผสมค่ะจากนั้นไปผสมแป้งค่ะก็จะมีแป้งเค้กแป้งข้าวโพดและผงฟูค่ะผสมแล้วก็คนให้เข้ากันจากนั้นนำไปร่อนใส่น้ำมันอุ่นค่ะร่อนแป้งใส่ลงไปในน้ำมันอุ่นแล้วก็ใช้ไม้พายคนผสมให้เข้ากันค่ะผสมแป้งกับน้ำมันอุ่นให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเนียนแบบนี้ค่ะจากนั้นใส่นมสดลงไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากันต่อค่ะเมื่อผสมจนเข้ากันดีจากนั้นก็ใส่ไข่แดงลงไปค่ะแล้วก็คนผสมให้เข้ากันจากนั้นใส่กลิ่นวานิลลาและเกลือลงไปเล็กน้อยค่ะแล้วก็คนผสมให้เข้ากันผสมจนเข้ากันดีแล้วก็พักไว้ก่อนจากนั้นไปตีไข่ขาวค่ะไข่ขาวจากไข่ไก่เบอร์2จำนวน3 ฟองตีให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่น้ำมะนาวถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำส้มสายชูหรือครีมออปราได้ค่ะเสร็จแล้วต่อไปเราก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายค่ะน้ำตาลทรายจะแบ่งใส่3 ครั้งนะคะแต่ละครั้งก็อาจจะให้ห่างกันประมาณ 10-15 วิค่ะใส่น้ำตาลทรายไปจนหมดแล้วก็จะตีต่อจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลตั้งยอดอ่อนปลายงองุ้มแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะต่อไปค่ะเราก็จะตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก30 วิเพื่อตัดอากาศค่ะเมื่อตีไข่ขาวเสร็จแล้วเราก็จะนำไข่ขาวส่วนหนึ่งไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงค่ะใช้ตะกร้อมือหรือไม้พายคนตะล่อมส่วนผสมของไข่แดงและไข่ขาวให้เข้ากันค่ะเมื่อคนตะล่อมเข้ากันดีแล้วก็เทกลับไปในชามไข่ขาวเดิมค่ะจากนั้นก็คนตะล่อมให้เข้ากันเมื่อคนตะล่อมเข้ากันดีเสร็จแล้วจะนำส่วนผสมที่ได้ประมาณ1/3มาผสมกับผงโกโก้ที่เราละลายน้ำร้อนไว้ค่ะตักส่วนผสมมาประมาณ1/3นะคะเราก็ใส่ผงโกโก้ที่เราละลายน้ำร้อนไว้ค่ะจากนั้นคนตะล่อมให้เข้ากันค่ะเราก็จะได้เป็นส่วนผสมของรสวานิลลาและรสโกโก้ค่ะนำส่วนผสมที่ได้ไปเทใส่พิมพ์ค่ะจะใช้เป็นพิมพ์ขนาด1 ปอนด์นะคะแบบถอดก้นได้ค่ะใส่รสวานิลลาลงไปก่อนจากนั้นก็เคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศค่ะเสร็จแล้วก็ใส่รสโกโก้ลงไปด้านบนเลยค่ะจากนั้นก็ทำลายเฮอริเคนค่ะจะใช้เป็นด้ามมีดตัดสเต็กนะคะหมุนไปรอบๆแบบนี้เลยค่ะเสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ160 องศาจะใช้ไฟบนล่างค่ะไม่เปิดพัดลมจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบใช้เวลาอบอยู่ที่ประมาณ35 นาทีค่ะทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละบ้านด้วยนะคะเมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกมาจากเตาเคาะเบาๆเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวค่ะจากนั้นพักไว้ให้เย็นค่ะเมื่อเค้กเย็นเราก็นำออกจากพิมพ์
แล้วก็ตัดรับประทานได้เลยค่ะ เค้กซิฟฟ่อนเฮอริเคนสูตรนุ่มฟูหอมอร่อยทำไม่ยากค่ะสูตรนี้รสชาติหวานน้อยเนื้อละเอียดนุ่มมากๆเลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ